สวัสดีเพื่อนๆสาวกคนรักนาฬิกาทุกคนนะครับด้วยความที่คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวนาฬิกาคลิปแรกของปี 2022 ผมเลยถือโอกาสนำนาฬิกายี่ห้อใหม่ๆที่ผมยังไม่เคยรีวิวมาให้เพื่อนๆดูกันบ้างซึ่งจริงๆแล้วยี่ห้อนี้ผมพูดถึงบ่อยมากๆนะครับในคลิปก่อนๆด้วยความที่เขาเป็นหนึ่งในนาฬิกายี่ห้อโปรดของผมเลยแต่ด้วยความที่ขั้นตอนการทำคลิปของผมเนี่ยค่อนข้างใช้เวลาก็เลยทำให้จนแล้วจนรอดยังไม่มีโอกาสได้รีวิวนาฬิกายี่ห้อนี้สักทีผมก็เลยใช้โอกาสเนี่ยมาเล่าถึงแบรนด์นี้ให้เพื่อนๆฟังและก็แน่นอนนะครับเหมือนเดิมทุกครั้งที่ผมรีวิวนาฬิกาแบรนด์ไหนครั้งแรกผมจะเล่าถึงประวัติศาสตร์ของแบรนด์ให้เพื่อนๆฟังก่อนแต่เพื่อความกระชับแล้วก็ประหยัดเวลาสำหรับเพื่อนๆที่รู้ประวัติความเป็นมาของมอริสลาคัวอยู่แล้วหรือเพื่อนๆที่ยังไม่อยากดูประวัติความเป็นมาเนี่ยผมเลยทำคลิปแยกไว้นะครับเป็นประวัติความเป็นมาของมอริสลาคัวเพื่อนๆที่สนใจสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ให้โดยเฉพาะเพื่อนๆที่ยังไม่รู้ประวัติความเป็นมาของมอริสลาคัวเนี่ยผมแนะนำให้ดูนะครับเพราะว่าในนั้นเนี่ยจะทำให้เราได้รู้ว่าอะไรที่ทำให้แบรนด์มอริสลาคัวเนี่ยมีจุดแข็งจุดเด่นมาจนถึงปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่ยังไม่รู้ประวัติศาสตร์ของมอริสลาคัวกดลิงก์เข้าไปดูก่อนได้เลยนะครับพอดูจบแล้วเนี่ยเราค่อยไปลงลึกในรายละเอียดของนาฬิการุ่นนี้กันนาฬิกาเรือนที่ผมจะมารีวิวในวันนี้มีชื่อรุ่นว่า Maurice Lacroix Masterpiece Green Achilles มี reference number MP6507 มาในขนาดตัวเรือน40มิลลิเมตรนะครับผมวัดจริงก็ได้40มิลลิเมตรเป๊ะๆมีขนาดหูสายถึงหูสายอยู่ที่ 46.7 มิลลิเมตรมีความหนาวัดจนถึงยอดโดมอยู่ที่ 12.7 มิลลิเมตรมีขนาดของหูสายอยู่ที่ 20 มิลลิเมตรให้กระจกด้านหน้าเป็นแบบดับเบิลโดมแซฟไฟร์คริสตัลเคลือบสารกันแสงสะท้อนไว้ที่ด้านในนะครับและให้ฝาหลังขันเกลียวโชว์เครื่องนะครับกระจกที่ฝาหลังเนี่ยก็จะเป็นแซฟไฟร์คริสตัลด้วยเรือนนี้กันน้ำได้50เมตรนะครับเม็ดมะยมไม่ได้เป็นแบบขันเกลียวมีการตีตาโลโก้มอริสลาคัวไว้ด้วยให้เครื่องมอริสลาคัวคาลิเบอร์ ML159 นะครับซึ่งก็เป็นเครื่องที่มีพื้นฐานมาจากเครื่อง Sellita SW200 ซึ่งสำรองพลังงานได้38ชั่วโมงสามารถแฮ็กเข็มวินาทีได้พอเพื่อนๆฟังจากสเปคแล้วเนี่ยก็คงจะคิดว่าไม่เห็นจะมีอะไรเลยเป็นนาฬิกาที่สเปคพื้นฐานมากๆไม่เห็นจะสมกับเป็นนาฬิกาใน Masterpiece Collection ที่สร้างชื่อให้กับ Maurice Lacroix เลยอาจจะดีขึ้นมาหน่อยที่ให้กระจกด้านหลังเป็นแบบ Sapphire Crystal ด้วยซึ่งก็ไม่ได้แปลกอะไรมากงั้นเราไปดูจุดเด่นของนาฬิการุ่นนี้กันอย่างที่ผมเคยเล่าไว้ในคลิปประวัติของ Maurice Lacroix นะครับซีรีส์ Masterpiece เนี่ยเป็นซีรีส์สร้างชื่อให้กับ Maurice Lacroix สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดสำหรับซีรีส์นี้นะครับแล้วก็สะท้อนความเป็นตัวตนของ Maurice Lacroix นี่ก็คืองานผลิตตัวเรือนและสายที่ดีมากๆด้วยความที่เขามีโรงงานในการผลิตตัวเรือนผลิตสายเองเพราะฉะนั้นดีไซน์ของตัวเรือนและสายเนี่ยเขาสามารถควบคุมได้เพื่อนๆลองดูที่สายแบบ5ลิงก์นะครับซึ่งเป็นจุดเด่นของซีรีส์ Masterpiece นี่เลยแล้วผมก็ขอสารภาพเลยนะครับว่าก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ผมตัดสินใจซื้อนาฬิกาเรือนนี้ตัวสายจะมีขนาด20มิลลิเมตรที่ Solid Link แล้วก็ Taper Down ลงไปนะครับจนมีขนาด16มิลลิเมตรที่ตัวล็อกสายซึ่งเวลาอยู่บนข้อมือเนี่ยจะทำให้เราเห็นเขาค่อยๆ Taper Down ลงไปอย่างชัดเจนสวยงามตัวสายเนี่ยจะเป็นลายปัดด้านทั้งหมดแต่จะมีการปัดเงาที่ขอบของลิงก์คู่กลางนะครับเป็นแบบ Beveling ซึ่งเจ้าการขัดเงาตรงเนี้ยทำให้ตัวสายดูมีมิติเพิ่มขึ้นมากเพราะเขาจะทำให้สายเนี่ยดูเห็นเป็นลายด้านเงาสลับกันไปตลอดสายลักษณะจะดูละไม้คล้ายกับสายของ IWC Pilot นะครับที่เป็นอะไรที่โดดเด่นมากๆแล้วก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่างานขัดแต่งตัวสายของนาฬิกาซีรีส์ Masterpiece ของ Maurice Lacroix เนี่ยช่วยยกระดับให้เขาดูเหนือขึ้นไปจากนาฬิการะดับมิดเทียร์พอสมควรเลยอันนี้ก็รวมถึงการขัดแต่งตัวเรือนด้วยนะครับทั้งที่ด้านข้างตัวเรือนและบริเวณขาลักเนี่ยเขาจะเป็นลายปัดด้านจะมีการขัดเงาแบบ Beveling ไว้ที่ขอบของขาลักไปรับกับบริเวณขอบเวเซลที่เป็นการขัดเงาดูเข้ากันลงตัวสวยงามและก็แน่นอนนะครับฝีมือการผลิตก็สมกับเป็นระดับ Masterpiece ของ Maurice Lacroix ดูยกระดับขึ้นไปอีกระดับหนึ่งจุดที่จะเห็นชัดๆอีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณเม็ดมะยมนะครับถ้าเราดูที่เม็ดมะยมเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าการตีตาโลโก้ของ Maurice Lacroix ที่เป็นปัดเงาสลับกับแนวรอบๆที่เป็นปัดด้านแล้วก็ขอบรอบนอกที่เป็นปัดเงานะครับรวมถึงความละเอียดของร่องเกลียวของเม็ดมะยมเนี่ยสะท้อนให้เห็นชัดๆเลยนะครับว่านี่แหละคือข้อได้เปรียบของผู้ผลิตนาฬิกาที่มีโรงงานผลิตเคสของตัวเองใช้ตัวล็อกสายแบบ 4 over clasp นะครับ
คือจะเป็นบานพับ2ด้านพับเข้ามาใช้ตัวปลดล็อกสายแบบดับเบิลพุชที่ตัวล็อกสายเนี่ยก็จะเป็นอีกจุดเด่นที่โชว์ความแตกต่างของมอริสลาคัวเลยคือนอกจากเขาจะปัดเงาไว้ทั้งหมดแล้วเนี่ยในส่วนที่เป็นด้านๆเนี่ยเขาจะมีการเก็บลายแบบเพอร์ลัชไว้ทำให้เขาดูเหนือชั้นขึ้นไปอีกระดับหนึ่งโอเคนี่คือจุดเด่นจุดแรกของ Maurice Lacroix Masterpiece นะครับด้วยความที่เขามีโรงงานผลิตเคสเองเนี่ยก็ทำให้เขาได้เปรียบตรงนี้มากๆเราไปดูที่เครื่องกันบ้างนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าจุดเด่นสำคัญที่สร้างชื่อให้ Maurice Lacroix Masterpiece นี่ก็คือเครื่องแต่สิ่งที่ผมจะพูดถึงเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าเครื่องเขามีการขัดลายเพอร์ลัชสวยงามหรือมีการเล่นลายคอร์ดเดอร์จินีที่โรเตอร์ใช้โรเตอร์สีทองนะครับผมว่าพวกนั้นเบสิกเกินไปแต่ก็แน่นอนนะครับนาฬิกาในระดับ Masterpiece ของ Maurice Lacroix เนี่ยเขาทำตรงนี้ได้ดีมากๆอยู่แล้วแต่จุดเด่นจริงๆที่นาฬิกาในซีรีส์ Masterpiece ของ Maurice Lacroix ที่จะมีอย่างสม่ำเสมอก็คือเขามักจะนำเสนอ innovation ใหม่ๆอย่างที่ผมเคยเล่าไว้ในคลิปประวัติของ Maurice Lacroix นะครับในปี 1989 ปีเดียวกับที่เขาซื้อโรงงานผลิตสเกตเขาได้ร่วมมือกับนายอังเดรส สเตเลอร์นักคิดค้นกลไกและนักดีไซน์นาฬิกาชื่อดังของโลกเพื่อที่จะมาพัฒนากลไกและ innovation ของตัวเองก็เลยทำให้ซีรีส์ Masterpiece ของ Maurice Lacroix เนี่ยมักจะมีอะไรใหม่ๆรวมถึงเรือนนี้ด้วยนะครับเรือนเนี่ยดูเผินๆอาจจะเป็นเครื่องที่มีเบสมาจาก SW 200 ธรรมดาแต่ Maurice Lacroix เนี่ยได้มาทำการ modify นะครับออกแบบให้เขาสามารถแสดงเวลาได้แบบ5เข็มใน1แกนซึ่งการดีไซน์ตรงนี้ก็ทำให้เขาได้รับรางวัลนะครับว่าเป็นครั้งแรกที่สามารถแสดงเวลาได้5เข็มใน1แกนแล้วก็เป็นที่มาของชื่อ Clin Anglaise ที่มาจากภาษาฝรั่งเศสที่แปลว่ากวาดตามองด้วยเข็มโดยนอกจาก3เข็มปกตินะครับเข็มชั่วโมงเข็มนาทีเข็มวินาทีแล้วเนี่ยเขาจะมีเข็มที่ชี้ไปยังวันของสัปดาห์และเข็มที่ชี้ไปยังวันที่โดยจะใช้ความแตกต่างของสีเข็มนะครับเข็มบอกเวลาปกติจะเป็นสีเงินเข็มบอกวันที่และวันของสัปดาห์จะเป็นสีน้ำเงินความซับซ้อนอีกอย่างของเจ้าเข็มบอกวันที่แล้วก็วันของสัปดาห์นี่ก็คือเจ้าเข็มเนี่ยจะใช้การกวาดแบบอัปเดตหลังจากผ่านเที่ยงคืนไปแล้วเขาจะดีดข้ามไปเลยนะครับไม่ใช่ค่อยๆเลื่อนไปเหมือนเข็มนาทีเข็มชั่วโมงซึ่งก็แน่นอนนะครับต้องยอมรับว่าเขาเก่งในการคิดค้นผลิตกลไกจริงๆคือไม่ใช่แค่ว่าออกแบบให้มีการแสดง5เข็มในแกนเดียวได้แล้วก็ปล่อยให้เขาค่อยๆเดินไปโดยที่ไม่สนใจอะไรเลยแต่เขายังต้องออกแบบดีไซน์กลไกที่ทำให้ตัวเข็มเนี่ยดีดเปลี่ยนวันที่ไปเลยโดยที่ไม่ไปค้างอยู่ตรงกลางซึ่งก็แน่นอนนะครับมันทำให้เขาเป็นนาฬิกาที่มีความแตกต่างมีอะไรใหม่ๆมานำเสนอไม่ใช่นาฬิกาที่บอกเวลาแบบเพลนๆเรียบๆสมแล้วที่อยู่ในซีรีส์ Masterpiece ของ Maurice Lacroix ส่วนหน้าปัดที่เวลาเราดูจากรูปเหมือนจะเห็นเป็นสีขาวเรียบๆจริงๆแล้วก็เป็นสีขาวครีมๆแบบดูเหมือนกระเบื้องแต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเขาเรียกว่าอะไรเพราะทาง Maurice Lacroix ไม่ได้ระบุไว้หน้าปัดเนี่ยมักจะเป็นความลับของผู้ผลิตนาฬิกาอยู่แล้วนะครับเขาจะไม่ค่อยระบุหรอกว่าเขาใช้เทคโนโลยีในการผลิตยังไงผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะสามารถเห็นได้จากในคลิปหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าดูตัวจริงเนี่ยหน้าปัดเขาจะดูสวยงามมากๆโดยเฉพาะการสกรีนตัวหนังสือนะครับที่เวลาเราดูใกล้ๆเนี่ยจะเห็นเลยว่าเขามีความนูนขึ้นมาซึ่งเดิมทีเดียวที่ผมเห็นจากรูปของนาฬิการุ่นนี้ผมสารภาพเลยนะครับว่าผมรู้สึกผิดหวังกับหน้าปัดของรุ่นนี้เพราะด้วยความที่เขาใช้ตัวหนังสือแบบสกรีนทั้งหมดมันทำให้เรารู้สึกว่านาฬิกาในระดับเนี้ยน่าจะให้เป็นแบบแอปพลายมาร์เกอร์แอปพลายเอดิซี่มากกว่าไหมแต่พอได้มาเห็นตัวจริงโดยเฉพาะเวลาเราดูใกล้ๆส่องจากรูปนะเหมือนเป็นคนละโลกเลยโดยเฉพาะพื้นที่เราเห็นเหมือนเป็นสีขาวเรียบๆเนี่ยพอเราดูเข้าไปใกล้ๆจริงๆเขาจะมีการเล่นชั้นเล่นหลายระดับมีการเล่นเท็กเจอร์แบบด้านพื้นผิวแบบเงาสลับกันไปโดยที่บริเวณรอบนอกนะครับจะเป็นพื้นผิวแบบเงามีการสกรีนตัวหนังสือแสดงวันของสัปดาห์ไว้เป็นสีแดงถัดลงมานะครับจะเป็นการแสดงอินดิซี่หลักชั่วโมงเป็นตัวเลขอาราบิกด้วยตัวหนังสือสีดำเงานูนขึ้นมานะครับบนพื้นผิวแบบเงาแต่ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับเขาจะมีเส้นขอบรอบวงกั้นไว้นะครับระหว่างวันของสัปดาห์กับหลักอินดิซี่ซึ่งถ้ามองใกล้ๆเนี่ยเราจะเห็นเหมือนเป็นการเล่นระดับนะครับแล้วก็เจ้าเส้นวงแหวนเนี่ยเขาจะเป็นวงแหวนสีเงินปัดเงาด้วยซึ่งก็แน่นอนนะครับเจ้าวงแหวนปัดเงาเนี่ยจะทำให้เวลาเรามองนาฬิกาตัวจริงในบางมุมเนี่ยจะช่วยแยกระหว่างวงรอบนอกที่เป็นวันของสัปดาห์กับวงอินดิซี่อย่างชัดเจนเลยส่วนถัดมานะครับวงรอบในเนี่ยจะเป็นการสกรีนตัวหนังสือสีดำบนพื้นแบบด้านนะครับแสดงตัวเลขวันที่เอาไว้นะครับ1 ถึง 31สลับกับบริเวณพื้นผิวด้านในของวงตรงกลางเนี่ยจะเป็นแบบเงาเหมือนเดิมมันทำให้ตัวหนังสือของเขาเนี่ยจะอยู่บนเหมือนพื้นผิวที่ต่างระดับกันโดยจะมีการสกรีนยี่ห้อ Maurice Lacroix ด้วยตัวหนังสือสีดำแบบนูนขึ้นมาเหมือนกันนะครับแล้วก็มีแอปพลายโลโก้ของ Maurice Lacroix ไว้ด้วยพอได้เห็นหน้าปัดของจริงได้ดูใกล้
เนี่ยมันทำให้จากที่ผมเคยผิดหวังกับหน้าปัดรุ่นเนี่ยกลายเป็นรู้สึกว่าหน้าปัดที่ใช้แบบสกรีนจริงๆเขาก็มีความสวยงามเหมือนกันนะโดยเฉพาะเจ้าหน้าปัดของเรือเนี่ยผมดูแล้วสงสัยจะผลิตยากกว่าหน้าปัดที่มีแบบ Apply Marker Apply Indices ซะอีกโอเคผมว่าน่าจะหมดแล้วนะครับสำหรับสเปคเรามาพูดถึงข้อดีข้อเสียกันข้อดีแรกสำหรับผมก็คืองานผลิตตัวเรือนงานผลิตสายนะครับผมยอมรับเลยว่าเฉพาะสายอย่างเดียวก็เป็นอะไรที่ทำให้ผมตัดสินใจซื้อนาฬิกาเรือนนี้แล้วตัวสายเนี่ยเขามีทั้งความสวยงามความเนี้ยบความโดดเด่นแตกต่างข้อดีข้อที่2ก็คืองานผลิตหน้าปัดของเขานะครับเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ผมมากๆผมไม่เคยคิดเลยว่าหน้าปัดที่เป็นแบบสกรีนอย่างเดียวที่ผมเคยรู้สึกว่าเป็นเหมือนการลดต้นทุนแต่พอเอาเข้าจริงๆถ้าเขาจะผลิตให้ดีมันเป็นหน้าปัดที่มีความสวยงามและที่สำคัญนะครับผมว่าน่าจะผลิตไม่ง่ายเลยล่ะข้อดีข้อที่3ก็คือเขาให้กลไกที่มีความโดดเด่นนะครับแน่นอนโดยเฉพาะการทำงานแบบ5เข็มในแกนเดียวเนี่ยก็เป็นอะไรที่โดดเด่นมากๆและที่สำคัญนะครับเขาก็ได้รับรางวัลจากการดีไซน์นี้ด้วยข้อดีข้อที่4คือเขามีงานดีไซน์ตัวเรือนแล้วก็สายเนี่ยที่ทำให้เราสามารถใส่ได้ในหลายโอกาสมากขึ้นดูเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะครับดูเผินๆเนี่ยเขาอาจจะเป็นนาฬิกาที่มีดีไซน์เป็นแบบคลาสสิกเป็นแบบแนวเดรสแต่ด้วยความที่พื้นผิวส่วนใหญ่เป็นลายปัดด้านมาบวกกับขนาดตัวเรือน40มิลลิเมตรที่ให้หน้าปัดเนี่ยเกือบเต็มพื้นที่เลยทำให้เวลาเขาขึ้นข้อ7นิ้วของผมเนี่ยดูค่อนข้างเต็มดูค่อนข้างสปอร์ตข้อดีข้อที่5คือกระจกที่ฝาหลังก็ยังเป็นแบบซัฟไฟร์คริสตัลด้วยนะครับส่วนข้อดีข้อที่6ก็คืองานขัดแต่งตัวเครื่องของเขาเนี่ยทำให้เขายกระดับจากนาฬิกาในระดับมิดเทียร์ทั่วไปพอสมควรเลยและที่สำคัญนะครับจากประสบการณ์ของผมนาฬิกาที่มีการขัดแต่งตัวเครื่องการเก็บงานตัวเครื่องที่ดีๆเนี่ยมักจะมีการใช้งานและเสถียรภาพที่ดีกว่าเครื่องจากโรงงานเพลนๆโอเคเรามาถึงข้อเสียกันบ้างนะครับข้อเสียแรกสำหรับผมคือเขาไม่ได้ให้เครื่องในระดับโครโนมิเตอร์คือด้วยความที่ผมมีโมริสลาคัวอยู่ 2-3 เรือนนะครับซึ่งผมเคยประทับใจโมริสลาคัวพอนโตสโครโนกราฟเนี่ยที่เขาให้เครื่องระดับท็อปมาเลยผมก็เลยคาดหวังว่าในซีรีส์มาสเตอร์พีซซึ่งเป็นซีรีส์สูงกว่าเนี่ยอย่างน้อยเขาน่าจะให้เครื่องในเกรดท็อปเหมือนกันแต่ก็น่าเสียดายนะครับที่เครื่องรุ่นเนี้ยน่าจะมีพื้นฐานมาจากเกรดเอลาโบเล่เท่านั้นข้อเสียข้อที่2ก็คือถ้านับนาฬิกาในระดับ 100,000 กว่าบาทที่เป็นราคาตั้งของเรือนเนี่ยแน่นอนนะครับเขาก็จะถูกยกไปชนกับนาฬิกาในระดับ Breitling ระดับโอเมก้าแต่ถ้าเทียบกับ Breitling หรือโอเมก้าแล้วสำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าความรู้สึกในการสัมผัสตัวเรือนสัมผัสสายเนี่ยเขาจะยังไม่สมูทเหมือนกับนาฬิกาในระดับนั้นนะครับโดยเฉพาะที่สำคัญถ้าเทียบกับ Breitling ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นสายที่แทบจะดีที่สุดในโลกและความรู้สึกในการสัมผัสเจ้า Maurice Lacroix Masterpiece เลยเนี่ยยังสู้ไม่ได้คือถ้ามองด้วยตาเปล่านะครับความสวยงามฝีมือการขัดแต่งของเขาเนี่ยไม่แพ้นาฬิกาในระดับท็อปๆพวกนี้หรอกหรือบางทีอาจจะดูเหนือกว่าด้วยซ้ำโดยเฉพาะสายแต่ความรู้สึกในการสัมผัสแต่ยังดูแตกต่างกันพอสมควรข้อเสียข้อที่3ก็คือผมว่าเขาเป็นนาฬิกาที่มีราคาตั้งค่อนข้างสูงมากๆนะครับคือในระดับ 4,600 เหรียญเนี่ยมันทำให้เขาต้องไปแข่งกับนาฬิกาในระดับโอเมก้า Breitling Tudor โดยเฉพาะถ้าเทียบกับ Tudor หรือว่าโอเมก้าที่เขาให้เครื่อง in-house กันแล้วเนี่ยเจ้า Maurice Lacroix Masterpiece เลยเนี่ยเสียเปรียบอยู่พอสมควรแต่แน่นอนนะครับก็แลกมาด้วยกับความที่เขามีเทคโนโลยีใหม่ๆการแสดงเวลาแบบ5เข็มในแกนเดียวซึ่งเป็นอะไรที่ไม่ได้หากันง่ายๆหรืออาจจะเป็นเรือนเดียวในโลกเลยก็ได้ข้อเสียข้อที่4ก็คือการที่เขาออกแบบมาให้แสดง5เข็มในแกนเดียวนะครับชื่อเขาคือ King Angeles ก็คือใช้กวาดตามองแวบเดียวเนี่ยมันทำให้เรากวาดตามองแล้วก็สับสนอยู่สักหน่อยนะครับโดยเฉพาะคนที่เปลี่ยนนาฬิกาไปมาเนี่ยต้องใช้ความคุ้นเคยในการอ่านค่าเวลาอ่านค่าวันที่อยู่พอสมควรเลยแล้วผมก็สารภาพเลยนะครับว่าจนถึงทุกวันนี้ผมยังไม่ชินเลยด้วยซ้ำข้อเสียข้อที่5ก็คือเข็มที่แสดงวันของสัปดาห์กับวันที่นะที่เป็นสีน้ำเงินเขาใช้สีน้ำเงินแบบทำสีนะครับผมแอบส่องลูปและเห็นข้างๆตัวเข็มเนี่ยเขายังมีความไม่สม่ำเสมอของสีอยู่ซึ่งน่าเสียดายนะครับนาฬิกาในระดับเนี่ยเขาน่าจะให้เข็มสีน้ำเงินแบบ Blue Steel แบบ Temper มากกว่าโอเคก็หมดแล้วนะครับสำหรับข้อดีข้อเสียนาฬิกาเรือนเนี่ยผมให้9.4 เต็ม 10จุดเด่นของเขาก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับงานผลิตตัวเครื่องงานผลิตตัวเรือนงานผลิตหน้าปัดงานดีไซน์ตัวเครื่องโดดเด่นมากๆแต่ก็ต้องแลกมาด้วยราคาตั้งที่อยู่ในระดับ 4,600 เหรียญก็เลยทำให้คนที่จะซื้อนาฬิกาเรือนเนี่ยในราคาตั้งเนี่ยต้องคิดหนักกันเลยล่ะคือถ้าเขาตั้งราคาระดับนี้แล้วงานผลิตเป็นแบบเนี้ยนะครับแต่ว่าให้เครื่องเป็นแบบโครโนมิเตอร์สำหรับผมถือว่ายอมรับได้มันก็จะช่วยให้เขาไปชนกับนาฬิกาในระดับไฮเอ็นด์ได้อย่างเต็มปากเพราะว่าแน่นอนนะครับคุณสมบัติที่สำคัญของนาฬิการะดับไฮเอ็นด์คือต้องมีความเที่ยงตรงมากๆอย่างน้อยก็ต้องในระดับโครโนมิเตอร์
แต่ด้วยความที่ผมซื้อนาฬิกาเรือนเนี่ยมาในแบบ Pre-owned นะครับเพราะฉะนั้นถ้าวัดจากราคาในระดับ Pre-owned เนี่ยผมว่าเขาจะเป็นตัวเลือกที่โดดเด่นเป็นอย่างมากโดยเฉพาะราคา Pre-owned ของเจ้ารุ่นเนี้ยในบ้านเราเนี่ยถือว่าดีมากๆแต่พอพูดถึงนาฬิกา Pre-owned สำหรับเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะหนักใจนะครับด้วยความที่แน่นอนนาฬิกาเป็นสินค้าที่มีของลอกเลียนแบบของก๊อปที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยไม่กล้าซื้อนาฬิกามือสองหรือนาฬิการะดับ Pre-owned เลยซึ่งผมก็เคยเป็นหนึ่งในนั้นนะครับแต่พอได้ศึกษามากขึ้นมาบวกกับผมได้ไอเดียมาจากคลิปของฝรั่งนะครับเขาบอกว่าเวลาเราซื้อนาฬิกาโดยเฉพาะเป็น Pre-owned เนี่ยเราซื้อคนขายหรือพูดง่ายๆก็คือเราซื้อเครดิตของคนขายด้วยความที่นาฬิกาเป็นสินค้าที่มีดีเทลมากๆนะครับแค่อะไหล่ถูกเปลี่ยนไปชิ้นนึงหรือว่าความสมบูรณ์ของเขาหายไปนี่ก็ทำให้คุณค่าของเขาต่างกันมากๆเพราะฉะนั้นพอเป็นตลาดนาฬิกาในแบบ Pre-owned เนี่ยเครดิตของคนขายจะมีส่วนสำคัญมากๆนะครับอย่างผมเนี่ยก็จะมีร้านที่ผมไว้ใจอย่างเรือนเนี่ยผมได้มาจากร้าน The Way Watch ด้วยความที่เป็นร้านของคนที่รักนาฬิกาเหมือนกันก็เลยทำให้เราพูดคุยกันง่ายนะครับโดยเฉพาะข้อมูลที่สำคัญเนี่ยเขาจะมีการให้มาอย่างครบถ้วนตรงไปตรงมากล่องใบมีไหมก็เลยทำให้เวลาซื้อของจากร้านพวกเนี้ยผมจะค่อนข้างสบายใจซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนาฬิกาในแบบ Pre-owned เนี่ยผมว่าลองเอาเทคนิคอันนี้ไปใช้นะครับคือเราซื้อคนขายไม่ได้ซื้อนาฬิกาแต่อย่างเดียวก็จะช่วยให้เราเล่นนาฬิกาในแบบ Pre-owned ได้สนุกขึ้นเยอะเลยและอย่าลืมนะครับเพื่อนๆที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้คอนเทนต์ที่มีความตรงไปตรงมาเอาข้อมูลมาเล่าให้ฟังอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับหรือเพื่อนๆที่ดูจบแล้วมีความคิดเห็นยังไงอย่าลืมทิ้งไว้ที่คอมเมนต์นะครับขณะนี้เป็นเวลา 16:39 นาที 28 วินาทีขอบคุณครับ